Kids Cooking ค่ะวันนี้มีเมนูวุ้น Colorful สีสันสดใสหน้าตาน่ารับประทานเมนูนี้เด็กๆสามารถทำเองได้ไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะมาเริ่มลงมือทำกันค่ะเริ่มที่ต้มวุ้นก่อนนะคะใส่น้ำเปล่าผงวุ้นแล้วจากนั้นก็คนให้ผงวุ้นละลายค่ะพอผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปคนจนน้ำตาลทรายละลายอีกทีนึงค่ะแล้วก็รอให้เดือดสักหน่อยนะคะจากนั้นก็ยกลงค่ะระวังอย่าเพิ่งให้เย็นนะคะนำมาผสมสีใครชอบสีไหนใช้ได้ตามสะดวกเลยตักวุ้นที่ต้มเอาไว้นะคะใส่ลงในถ้วยสีค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันพอผสมสีกับวุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำมาหยอดใส่พิมพ์ได้เลยใครชอบรูปทรงแบบไหนเลือกได้ตามชอบเลยนะคะพอหยอดวุ้นลงพิมพ์จนครบแล้วนะคะก็นำไปแช่เย็นประมาณ 15-20 นาทีค่ะหรือดูว่าวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วก็นำออกจากตู้เย็นได้เลยติดตามเมนูง่ายๆสไตล์เด็กเข้าครัวนะคะใน Kids Cooking ทาง Kids Kitchen Channel อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ